กองขยะด้านหลังกองใหญ่นี้ตั้งอยู่ใจกลางเกาะเต่าเกาะที่ชื่อว่าเป็นสวรรค์ที่สวยงามของนักดำน้ำขยะตอนนี้เกิดจากอะไรคะอาจจะเป็นภาครัฐยังไม่มีงบประมาณที่เพียงพอโอ้ยนั่นไงเห็นแล้วค่ะพอขึ้นมาก็ลูกค้าบางคนผงะเลยยิ่งช่วงที่เขาใช้แบ็คโฮลจกอะกลิ่นแบบอยู่กันไม่ได้มันไม่ค่อยน่าอยู่อะค่ะพอขยะเยอะๆคือเหมือนมายืนตรงนี้เรารู้เลยว่าที่เราเห็นข้างนอกอะมันล้อมเราไว้หมดเลยอะ15 ปีแล้วที่ไม่มีเตาเผาครับผมมันไม่ได้ซ่อมเหรอคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่ากองขยะด้านหลังกองใหญ่นี้ตั้งอยู่ใจกลางเกาะเต่าเกาะที่ชื่อว่าเป็นสวรรค์ที่สวยงามของนักดำน้ำสวรรค์ของธรรมชาติที่สวยงามที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวกว่า3 ล้านคนต่อปีค่ะมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ทำไมมันถึงมีกองขยะขนาดใหญ่ตั้งอยู่ที่นี่วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่าข้างๆกองขยะแห่งนี้นะคะก็มีชุมชนอาศัยอยู่ด้วยค่ะเป็นชุมชนของชาวพม่านะคะที่เขามาทำงานที่นี่ค่ะก็คืออยู่แบบติดกันแบบนี้เลยอ่ะสวัสดีค่ะพูดไทยได้ไหมคะได้ไหมคะได้นี่คืออยู่ตรงนี้มานานหรือยังคะนานแล้วเหรอคะพี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออาลีคุณอาลีพี่อาลีสวัสดีค่ะพี่อาลีอันนี้พี่ทำอะไรอยู่ที่นี่คะขับรถขยะครับเราขับรถขยะก็คือเราเป็นอาชีพขับรถขยะแล้วคือขับวนรอบเกาะเก็บขยะมาไว้ที่นี่ครับผมอันไหนคือรถขยะของพี่อะตัวนี้ครับกระบะสีเขียวนี่เหรอคะครับผมประตูมันก็ดีแล้วประตูข้างหนึ่งเสียแล้วไว้ไหนคะอันนี้คันนี้ใช่ไหมคะครับผมเวลาเก็บใช่ไหมขยะ2 อย่างขยะเปียกขยะแห้งอาลีเก็บโอเคมีแยกขยะไหมคะตรงเนี้ยไม่มีครับไม่มีแยกขยะมีแยกขยะเปียกเดียวอะไรนะคะขยะเปียกไงขยะเปียกแยกครับผมแล้วแยกแล้วก็เข้ามาทิ้งข้างบนแล้วก็รวมกันอยู่ดีแล้วเราไม่มีเก็บไปขายหรอคะอย่างเช่นแบบของที่มันเก็บไปขายได้อะเรามีไหมเก็บอยู่ครับเก็บอะไรบ้างคะทองน่าจะมะกอกได้ตัวนี้ไม่มีก่อนมี มะกอกมีโอเคแล้วตอนนี้มีอะไรคะตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้ได้ขวดทรายแล้วก็พลาสติกสีอันนี้ขายได้ครับผมโอเคอะไรขายได้คะแล้วก็กระป๋องแบบอลูมิเนียมถูกไหมนั่นก็คือขายได้ครับผมโอเคแล้วก็เหล็กอันนี้ก็คือขายได้ครับผมแล้วเวลาเราขายเราไปขายที่ไหนที่สุราษฎร์เหรอคะอาลีส่งก็อาลีส่งสุราษฎร์ส่งไปที่สุราษฎร์ครับผมแล้วก็ที่นี่ก็มีคนซื้ออยู่ไงนี่ก็มีคนซื้อแล้วไหนคือเตาเผาขยะค่ะตัวนี้เตาเผาอันนี้ครับผมใช้ได้อยู่ไหมคะไม่ได้ใช้น่าจะ15 ปีแล้ว15 ปีแล้วที่ไม่มีเตาเผาครับผมมันไม่ได้ซ่อมเหรอคะแค่นี้พอแล้วนะคือหมายไม่ได้ซ่อมเฉยๆมันยังใช้ไม่ได้ครับผมเข้าไปโดนดูได้ไหมคะได้ครับเมื่อก่อนใช่ไหมมีเตาเผาอาลีบอกว่าขยะเปียกแยกอย่างเดียวเผาได้หมดเมื่อก่อนไม่ได้แยกมารวมกันหมดใช่ไหมขยะก่อสร้างแล้วก็ใบไม้แล้วก็ไม้ใส่ไปทิ้งทุกอย่างใช่ไหมเผาไม่ได้ไงเตาเผาเสียก็เข้าใจได้เพราะว่ายิ่งถ้าไม่ได้แยกขยะเปียกใช่ไหมขยะเปียกแล้วก็ใส่น่าจะเป็นเกตทำได้ไงขยะเปียกใช่ถ้าขยะเปียกมันเอามาทำใส่บ่อไงใส่บ่อแล้วก็ใช่ไหมขยะแห้งเผาเตาเข้าไปเตาใช่ไหมให้หมดขยะเปียกไม่ได้เยอะมาใช่ไหมไม่แห้งไงเวลาเผาก็ฉีดน้ำมันไงขยะเปียกเยอะก็น้ำมันเสียเยอะไงแต่ว่าคุณอาลีคิดว่าก็คือถ้าเป็นขยะเปียกเนี่ยก็คือเก็บเหมือนดีคอมโพสเนาะเหมือนเก็บแล้วก็ให้มันหมักไปแล้วก็ไปใช้เป็น
เป็นแก๊ส ใช่ เป็นปุ๋ยเป็นอะไรแล้วขยะ อะไร แห้งก็เผา ครับผม แต่มันก็ต้องแยกมาถูกไหม เดิมทีเทศบาลตำบลเกาะเต่าเรามีเตาเผา แต่เตาเผาเป็นรูปแบบเก่า การที่ใช้น้ำมันเข้าไปทำการเผา มันก็ไม่เกิดผลสำลิดนะครับ แล้วก็เตาเผาก็มีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างนานมาเป็นพอสมควรนะครับประมาณ 20 กว่าปี ก็ปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้แล้วคือเกิดการเสียหายไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ปริมาณขยะที่จะต้องวางอยู่ก็มีปริมาณที่มากเพราะว่าไม่มีที่กำจัด ขยะตอนนี้เกิดจากอะไร เกิดจากนักท่องเที่ยวนะครับผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนที่มาอาศัยอยู่ในเกาะเต่าการดำรงชีวิตของเราในชีวิตประจำวันนั่นแหละครับก่อให้เกิดขยะหมดเลยครับ ก็เกิดจากผู้คนในเกาะนี่แหละค่ะนั่นแหละแล้วก็เกิดจากนักท่องเที่ยวด้วย เขาทำอะไรกันจ๊ะ พกแบบขวดพลาสติกมาหรือว่าพวกหลอดพลาสติกอะค่ะแบบไม่ค่อยได้ใช้แก้วเยติกกันเท่าไหร่ บางทีเขาก็ทิ้งขยะไม่เป็นที่อะค่ะเหมือนถ้าเหมือนเขามาเดินเล่นกันตรงชายหาดอะไรแบบนี้ ถ้าเขาแบบหาจุดทิ้งขยะไม่เจอเขาก็จะทิ้งลงบนชายหาดอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าพูดกันง่ายๆ ปัญหาขยะมันก็จากตัวพวกเรากันเองนะคะในฐานะผู้ประกอบการพวกเราเองก็คิดว่าส่วนหนึ่งพวกเราต้องช่วยกันรับผิดชอบ เราทำธุรกิจการท่องเที่ยว การที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามา มันก็เกิดปัญหาเรื่องขยะ มาแยกขยะเหรอคะ ไม่ว่างเอาขยะมาทิ้งแล้วก็หยิบที่ว่าใช้ได้เอาไป คืออยากให้กองขยะมันดีขึ้นต้องผ่านทางนั้นก่อนจะมาวางที่ว่ากองขยะมันมี3ส่วนสถานที่ที่ลงแล้วผู้ประกอบการแล้วเจ้าหน้าที่จัดแจงมีพนักงานช่วยดูแลก็โอเคแล้วพี่ทางนายกต้องมีส่วนที่ว่าเอาของที่ว่าเป็นไม้เป็นอะไรคืออีกจุดหนึ่งเป็นพลาสติกอีกจุดหนึ่งส่วนไหนทางที่ผู้ประกอบการน่ะเขาต้องแยกนั่นก็คือถ้ากำจัดมันได้ดีโดยตรงเลยผ่านจากผู้ประกอบการแล้วก็มาลงตรงเนี้ย พี่เป็นคนที่เกาะเต่าไหมคะ ก็ไม่เชิงกับต่ออยู่สุราษฎร์ขึ้นลงก็เกือบ10 กว่าปีแล้วพี่ อ๋อ เราทำอาชีพอะไรคะ เมื่อก่อนคือรับซื้อของเก่าเหมือนกัน เรารับซื้อของเก่าแต่ตอนนี้มันยากเนาะเพราะมันรวมมาหมดเลย ใช่ใช่ ก็ยากเหมือนกัน เราเห็นขยะเยอะอย่างนี้ทุกวันนะคะ เรามีความรู้สึกกับมันยังไงอะ ผมก็พูดไม่ถูก คนดูแลน่าจะให้เร็วๆหายอาลีเห็นก็อาลีก็สบายใจไงไหมทุกคนเห็นก็โอเคสบายใจอยู่ ถ้าไม่มีขยะนะครับ ผม จริงถ้าไม่มีนี่มาเห็นก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกัน ใช่อันนี้หน้าบ้านบังกะโลลีลาวดีเขาไม่มีข้างหลังเขาไม่ได้มาอยู่ไง เพราะว่าขยะ เหม็นไง เห เหม็ ม็ น น เขาอยู่ไม่ไหว ลีลาวดีอยู่ตรงไหนอะคะ อยู่ใกล้ๆกองขยะ อ๋อเหรอเป็นบังกะโลเหรอคะ เป็นบังกะโลครับ โอ้โหวิวกองขยะนะ ถ้าผมมีวิวที่เอาลุกแล้วก็ดูความงานได้ไง แต่พอมันมีกองขยะมันก็ อยู่ใกล้ๆก็ข้างหลัง ไม่ไหว ไม่ได้อยู่ จริงลีลาวดีนะคะ เป็นเกสต์เฮาส์ที่อยู่ติดกองขยะเลยนะคะ โอ้ยนั่นไงเห็นแล้วค่ะ ผ่านกระทบมาจะ20 ปีแล้วมั้งคะ20 ปีได้แล้วอือฮึ คือจากตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าวิว ใช่ ภูเขาขยะอยู่ข้างหลังค่ะทุกคน ใช่ พอขึ้นมาก็ลูกค้าบางคนผงะเลย บางทีอยู่แล้วก็2-3 วันเขายังไม่เห็นพอเขาเห็นเขาบอก อื้อหือแล้วแถมกลิ่นมา ก็เลย เนี่ยแหละค่ะเขาเข้าออกกัน Well, hello, I'm Flora. I'm from Spain. I've already been 1 month and a half or something like that, a little bit more. Here has a really unique view Yeah. of the trash mountain there. Mhm. Have you heard about it before coming to Koh Tao? And I did hear about it, but because of people that already not here, but around here. But it wasn't quite like something that it's like an important topic in the sense, not important, but the first thing that you say, for example. But it's a curiosity to say.
but I didn't hear it that much. It was just one conversation with someone, and that's most So of actually, it. like among foreigners, you don't think this is a problem? Yeah, we do. We do. You do We think see it's it. a problem? I think we see it. I mean, this also exists around our countries and is being kind of a problem also. What do you think it costs? What caused this mountain? I'm sure there's influence on some kind of pollution of the soil, also maybe of the water. I really don't know if there's some water stream over there. Of course, there's a visual impact, but I think like for wildlife and for the plants around there, it must be quite poisonous. อันนี้คืออะไรนะคะ น้ำขยะ น้ำขยะ มันจะเวลาไปภูกว่าไปกว่าแล้วก็กินดู ก็มาตลอดเลยนะกลิ่น ยิ่งช่วงที่เขาใช้แบ็คโฮลจกอ่ะอื้อหือกลิ่นแบบอยู่กันไม่ได้ ก็ต้องอยู่ปิดบ้านสนิทมันก็ยังเข้าไปนะ มันเข้าไปกลิ่นนี่บอกไม่ถูกเลยนะ อะไรทำให้ปัญหาขยะนี้ยังแก้ไม่ได้คะ ปัจจัยมันมีหลายอย่างนะครับประกอบของเกาะเต่าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัด แล้วก็พื้นที่ในการกำจัดขยะมีพื้นที่อยู่น้อย ก็เลยทำให้มีปัญหาจนในปัจจุบัน คือปัญหานี้ยอมรับว่ามันใหญ่อะมันยิ่งใหญ่ เราก็ไม่ทราบว่านี่ก็ เปลี่ยนนายกมา3 ท่านแล้วอะค่ะแต่ว่าทุกอย่างมันก็ยังวนอยู่วังวนเดิม เราก็ไม่ทราบค่ะกลไกของรัฐหรือของว่าเขามีมาตรการจะช่วยเหลือจะทำยังไงได้บ้าง อาจจะเป็นงบประมาณของภาครัฐยังไม่มีงบประมาณที่เพียงพอ แต่ณตอนนี้เท่าที่คุยกันก็อาจจะมีงบประมาณที่จะขนออกแล้วก็เซตซีโร่เริ่มต้นกันใหม่ จะเป็นที่พวกเราเองด้วยค่ะที่ว่าไม่ได้ช่วยกันลดการใช้พลาสติก ไม่ได้ช่วยกันสอดส่องนักท่องเที่ยวไม่ได้ช่วยเตือนนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ค่ะว่าแบบเราอยากทิ้งขยะลงบนชายหาดหรือเราไม่ได้มีแบบจุดถังขยะค่ะที่แบบให้นักท่องเที่ยวได้เห็นชัดเจนว่าตรงนี้เขาสามารถเอาขยะมาทิ้งได้หรือแบบตามร้านผู้ประกอบการแบบนี้ค่ะถ้าเหมือนเรื่องการคัดแยกขยะแบบนี้ถ้าเขาแบบไม่ได้มีส่วนร่วมมันก็จะยากต่อการจัดการขยะในอีกขั้นหนึ่งอีกทีอะค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นในระยะยาวถ้าปัญหาขยะยังไม่ได้รับการแก้ไข คิดกันง่ายๆในเมื่อเราเองทำธุรกิจการท่องเที่ยวใช่ไหมคะเราขายธรรมชาติไม่ว่าทางบกหรือทางทะเล ถ้าเกิดปัญหาขยะลูกค้าจะมาไหมคะถ้าเกาะเต่าไม่สวยถึงแม้แต่ถ้าแบรนด์เดวิ่งสวยอยู่เจ้าเดียวมันก็ไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมคะมันต้องเป็นสวยทั้งภาพรวมทั้งเกาะในพื้นที่เกาะเต่า มันไม่ค่อยน่าอยู่อะค่ะพอขยะเยอะๆเหมือนตรงบ้านหนูอะถ้าขับลงมาใช่ไหมคะมันก็จะเห็นเป็นภูเขาขยะเลยอะค่ะคิดว่าพอมองไปแล้วมันไม่ค่อยน่ามองเท่าไหร่แล้วก็เวลาขับรถเที่ยวแถวๆฝั่งตะโนดอะค่ะก็จะได้กลิ่นตลอดทางอะค่ะ เสียใจนิดนึงเพราะมันกระทบต่อนักท่องเที่ยวพอเขามานอนตามชายหาดอาบแดดก็เจอขยะไปมาเยอะใช่แล้วก็ตอนไปดำน้ำก็จะพวกขยะพวกถุงอะไรแบบนี้ก็จะติดตามปะการัง แล้วก็ปลาเขาก็แบบกินขยะเข้าไปแบบนี้ ระวังนะครับ ได้ค่ะ นี่คือบริเวณที่อัดขยะขายเนาะก็ตรงนี้ที่เห็นนะคะก็จะเป็นขยะพลาสติกนะตรงนี้นะคะ ขวดน้ำทั้งหลายเลยนะอยู่ตรงนี้หมดเลยเนี่ย อันนี้ของเขา อันนี้จะเป็นกระป๋องอลูมิเนียมที่อยู่ด้านในนะคะ
ตรงนี้นะคะมันคือเตาเผาเก่าใช่ไหมคะ ครับผม นี่แหละ นี่ ตร เตาง เผา นี้แหละ เก่ามั มันคือสิ่งที่เคยเป็นเตาเผามาก่อนเข้ามาดูแล้วเลยค่ะโหมันเป็นภูเขาจริงๆอะขยะ ครับผม มันท่วมเหนือหัวไปหมดเลยนะคะ คือเหมือนมายืนตรงเนี้ยแล้วเรารู้เลยว่า ที่เราเห็นข้างนอกอ่ะ มันล้อมเราไว้หมดเลยอ่ะ ขึ้นไปดูแล้วก็ข้างบนถ่ายสวยดีกว่า ข้างบนถ่ายสวย จุดเช็คอินใหม่เกาะเต่าภูเขาขยะค่ะทุกคน อย่าให้มันเป็นแบบนั้นเลย ขอบคุณพี่อารีมากวันนี้ค่ะ ขอบคุณครับ ดูแลสุขภาพอ่ะพี่ ถึงแม้ว่าจะดูแข็งแรงมากอยู่แล้วก็ตาม ขอบคุณมากเลย ขอบ ค่ะ คุณครับขอบคุณทุกคนครับ อะไรคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะทำกับเกาะเต่าได้ เพื่อให้ปัญหามันรุนแรงที่สุด อะไรที่เลวร้ายที่สุด ที่ ที่ ทางเทศบาลสามารถทำได้เพื่อให้ปัญหานี้มันแย่ขึ้นไปอีก ให้มันแย่ขึ้นอีกก็คือเทศบาลไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเลย คือไม่คิดจะทำอะไรก็จะทำให้ทุกอย่างมันก็แย่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือทิ้งมันไว้ไม่มีใครมาทำอะไรเลยอ่ะเนี่ยคือแย่ที่สุด ถ้าแย่ที่สุดก็คือทุกคนก็ไม่ต้องสนใจใช่ไหมคะ ถ้ามีไม้กายสิทธิ์1 อันค่ะ ที่จะแก้ปัญหาขยะนี้ได้เลย เราจะเสกอะไรคะ จะไปที่บ่อขยะนะครับ แล้วผมก็จะเสกให้ขยะหายไปในพริบตา ถ้าเป็นไปได้ แล้วก็จะเสกให้ขยะที่อยู่ในมือของทุกคนนะครับ หายไปในพริบตา โดยไม่ต้องมาคิดอะไรแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือจะต้องใช้เวทมนต์และคาถาอย่างเดียวนะครับ พนักงาน ขอพนักงานทำอะไรคะ จัดแจงแยกเศษส่วน แยกขยะ ถูกต้องพี่ คือถ้าเราจัดการได้เลยอย่างแรกคือเราขอแยกขยะ ถูกต้อง เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ใช่ อยากจะเสกให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือเหมือนก่อนหน้านี้เมื่อก่อนอ่ะของเกาะเต่าเรามีโครงการหลายโครงการ เรื่องลดละเลิกขยะพลาสติก พอช่วงโควิด เราก็กลับมาใช้พลาสติกกันอีก เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเชื้อโรคอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ เราเองต้องกลับมารื้อฟื้นเรื่องพวกนี้ใหม่ แบบปรับเปลี่ยนนิสัยคนละกัน เสกให้คนเปลี่ยนนิสัย ใช่ เพราะแบบมันจะมีบางบ้านที่เขาแบบไม่แยกขยะแบบทิ้งรวมกันเลย แล้วก็บางทีก็แบบชอบเทน้ำเสียลงทะเลเลยแบบเนี้ย ก็เสกให้เขาเปลี่ยนนิสัยเลย หนูอยากเสกลดขยะเพิ่มค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้รถขยะมีไม่เยอะคันสองคันค่ะ ก็อยากจะให้มันหายไป กลิ่นทั้งภาพอะค่ะอยากให้หายไปอะนี่ค่ะเป็นความฝันอันสูงสุดเลย แล้วตอนนี้มีนโยบายไหมคะอย่างแบบแยกขยะอย่างเงี้ นโยบาย คุกัน แน่ เผื่อแบบ มีเทศบาลมีนโยบายจะแยกขยะนะครับ แยกขยะเปียกออกจากขยะทั่วไป แล้วก็แยกจากต้นทางขยะทั่วไปที่จะแยกประเภทนะครับ จะกำหนดให้ใช้ถุงโดยใช้ถุงประมาณ4 ประเภทนะครับ ว่าดีค่ะ แล้วก็เราทำ MOU เรื่องการไม่นำขวดแก้วที่เป็นขวดเบียร์นะครับ ขึ้นมาขายบนเกาะเต่าทุกบริษัทเลยทุกร้านค้า ตอนนี้เป็นกระป๋องอลูมิเนียม มันดีกว่ายังไงอะคะ ดีกว่าเพราะว่ากระป๋องตัวนี้สามารถรีไซเคิลได้ แล้วก็เทศบาลตำบลเกาะเต่าของงบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในเรื่องของเครื่องคัดแยกขยะราคา20 ล้านบาท เป็นเครื่องสลัดล่อน ได้ไปบรรจุในแผนแล้วตอนนี้รอแต่องค์การบริหารส่วนจังหวัดให้งบสนับสนุนเรามาแล้วก็จะได้อีบิดดิ้งจัดซื้อจัดจ้าง ตัวเครื่องคัดแยกขยะเป็นเครื่องใหญ่เลย วินเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณมาก อยาก เลยครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงของเกาะเต่า ครับ
นี่คือร้านสะดวกซื้อในเกาะเต่านะคะ จะเห็นส่วนหนึ่งแล้วนะที่เปลี่ยนเป็นกระป๋องอลูมิเนียมค่ะ แต่ก็จะยังมีบางส่วนที่ยังเป็นขวดแก้วแล้วก็ขวดพลาสติกอยู่บ้างนะคะ ก็ยังดีกว่าไม่มีเลย ที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็ถ้าทั้งหมดอ่ะก็เป็นขยะทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่ามินไม่กินนะมินก็กิน แต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง อยากกินมันฝรั่งทอดแล้วต้องซื้อมันฝรั่งมาทอดเองที่บ้านหรือเปล่าคำตอบจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ ขยะทั้งนั้นเลย ที่แบรนด์ทำอาจจะเกือบ zero waste แต่เราต้องยอมรับว่าไม่ถึงกับ zero waste มาก ทำอะไรกันบ้างคะ ทำตั้งแต่การคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง เราแยกขนาดไหนคะ ก็แยกตั้งแต่ประเภทขยะว่าเปลือกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เราก็นำไปทำน้ำหมัก บางส่วนก็นำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก พวกใบไม้ที่ว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆ เราก็มาบดก่อน แล้วก็นำมาทำเป็นปุ๋ยหมักเหมือนกันค่ะหรือแม้แต่เลี้ยงสัตว์เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยค่ะ แล้วพวกขวดแก้วพวก ขวดแก้ว นี่ บางส่วนทางพนักงานนะคะเขาจะส่งขายส่วนขวดแก้วแตกหรือขวดแก้วที่มีมูลค่าต่ำที่เขาไม่รับซื้อ เราก็เอามาแปรรูปเป็นพวกวัสดุก่อสร้างหรือวัสดุตกแต่งในพื้นที่ของเราอะค่ะคือเต็มกระบวนการเราจัดการได้หมดเลยค่ะ เห็นบอกมีบ่อน้ำ มีบ่อบำบัดน้ำเสีย เสีย ค่ะมีบ่อแก๊สชีวภาพ มีการทำแก๊สชีวภาพจากสิ่งปฏิกูล แม้แต่รถดูดสิ่งปฏิกูลทางเทศบาลเกาะเต่าก็ไม่มีเราก็รับมาบริหารจัดการให้ค่ะทำมาหลายปีแล้วเหมือนกันค่ะ เป็นการทำที่ไม่มีใครรู้มินมา ใช่ มินมาที่นี่หลายครั้งมินก็ไม่รู้ ไม่ได้ขาย เฮ้ยขายไม่ขายไม่ขาย ทำอย่างเดียวทำอย่างเดียวค่ะคือด้วยความที่ธุรกิจพี่ค่อนข้างใหญ่ พนักงานเราก็เยอะนะคะพี่ก็คิดว่าเราต้องมีส่วนในการทำลายเยอะ เราก็ต้องช่วยเยอะหน่อย ถ้าเรามีกำลังนะคะแล้วก็มันทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่คู่กับเราและเราสามารถขายกินได้ตลอดไปอะค่ะชั่วลูกชั่วหลานในมุมของพี่ก็คิดแบบนี้ค่ะเราเองเรามีกำลังและเรามีความรู้บางส่วนเราก็แบ่งปัน ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ ข เล อย บ วั คุ น ณ นี้ ค่ะ สำหรับเวลาค่ะ ค่ะ จะเดี๋ยวพาวินเดินดู ได้ หน่อย ค่ะ โอ้โหไม่เคยได้ขึ้นมาเลย ใจอ่ะ มากค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ พี่ลึกเล่าให้มินฟังเหมือนเป็นผ้าเก่าอะแล้วเขาไปย้อมใหม่แล้วเขาก็มาทำเป็นพวกปลอกหมอนปลอกเหมย ใช่ค่ะ เป็นมัดย้อมอะสวยมาก เป็นมัดย้อมจากสีธรรมชาติเลยค่ะ อันนี้ปลาติกที่ว่าพวกตะกร้าที่เราขายไม่ได้อะค่ะเราก็เอามาบดเก็บไว้ แต่เราแยกสี นี่วันนี้เวลาพี่ลึกจะซื้ออะไรหรือจะทำอะไรใช้อะไรเราจะนึกถึงขยะเลยไหม ใช่ คะว่ามัน ค่ะ จะไปยังไงต่อ นึกถึงค่ะ นึกถึง สิ่งที่เราเคยทำหรือทำไปแล้วที่ช่วยปัญหาเรื่องขยะคืออะไรบ้าง และกำลังทำอยู่ เหมือนตอนนี้หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านเกาะเต่าใช่ไหมคะทางโรงเรียนก็จะมีการพาเด็กๆอะค่ะมาเก็บขยะตามชายหาดกันเวลามีกิจกรรมต่างๆไม่บางทีก็คาบว่างอะค่ะก็คือเด็กๆทุกคนจะได้มาช่วยกันเก็บขยะค่ะ ตอนนี้ก็เขาบังคับให้ใช้แก้วเก็บความเย็นค่ะไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกกันแล้ว แล้วก็ใช้ถุงผ้าแทนหมดเลยค่ะ ทางโรงเรียนก็จะบังคับ ใช่เหมือนที่พี่เขาพูดก็แยกขยะในโรงเรียนเขาจะให้เอาขวดแยกแกะฉลากแล้วก็แกะฝาออกแล้วก็บีบขวดแล้วก็ใส่ลงไปครับ แยก แล้วเราทำที่บ้านไหมคะ ที่บ้านก็มีทำนะครับก็มันจะมีถุงแยกครับ ก็เอาไว้ขวดกับกระป๋องแยก แล้วก็ขยะพวกพลาสติกก็แยกอีกอันครับ วันนี้พี่ขอบคุณมากที่มานั่งตากแดดร้อนๆอยู่กับพี่ มาตอบคำถามมากมาย
แล้วก็จริงๆแล้วดีมากเลยที่ตั้งแต่เด็กเราได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนาะในการจัดการเพราะว่าอนาคตมันก็อยู่ในมือพวกเรานี่แหละ ใช่ อ ค่ะ นาคตของเกาะเต่าอย่าลืมไปลงเป็นอบต.ปต.กันนะ เราได้แบบว่าจัดการขยะนี้ไปด้วยกันได้เลยขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมินจะมาเล่าเรื่องเกาะเต่าให้ฟังเดี๋ยวสักนิดนึงนะคะ ประชากรของเกาะเต่าเนี่ยนะคะก็ประกอบไปด้วยคนท้องถิ่นนิดนึงแรงงานต่างชาติจำนวนเยอะกว่า และสุดท้ายก็คือนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลค่ะด้วยความที่คนมันเข้ามาจำนวนเยอะขนาดนี้ขยะมันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จำนวนปริมาณขยะมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละจนถึงวันนี้เนี่ยก็ประมาณ 20-30 ตันต่อวันค่ะด้วยความที่เกาะมันไซส์ประมาณเนี้ยจริงๆเราไม่ใช่เฉพาะที่เกาะเต่านะแต่หลายๆเกาะบนโลกใบนี้เลยก็คือมันไม่มีพื้นที่ฝังกลบโดยเฉพาะที่นี่เนี่ยพื้นที่ฝังกลบน้อยมากๆนะคะแล้วก็เตาเผาขยะที่นี่ก็เสียไปแล้ว อาจจะด้วยสาเหตุหลายๆอย่างนะและสุดท้ายก็คือการที่จะจัดการขยะด้วยการขนส่งทางเรือออกไปเนี่ยมันก็ราคาสูงค่ะดังนั้นขยะส่วนใหญ่ที่ถูกส่งไปก็จะมีแค่สิ่งที่มันขายได้อย่างเช่นขวดพลาสติกหรือที่ดีขึ้นมาหน่อยนะที่ดีที่สุดเลยล่ะก็คือกระป๋องอลูมิเนียมที่ค่อนข้างขายได้ราคาคือต่อกิโลประมาณ50 กว่าบาทซึ่งถือว่าเยอะมากๆตอนนี้สิ่งที่ทางเกาะเต่าพยายามทำกันก็คือลดการใช้ขวดแก้วซึ่งมันหนักนะแล้วก็ขายได้ราคาไม่ดีมาใช้กระป๋องอลูมิเนียมค่ะแล้วก็ยังมีเนี่ยเรื่องการทำงานกับเด็กๆอย่างที่โรงเรียนเกาะเต่านะคะแล้วก็มีโครงการอีกมากมายค่ะโอ้มาสะอาดมากเลยค่ะมันมิ้นถอดรองเท้าก่อน ได้ก็ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้พูดกันหรือไม่โกง โอ้สวัสดีค่ะทุกคน ดีแล้วมาแล้วดี สวัสดีค่ะโอ้โหหน้าตาสวยกันทุกคนเลยนะคะ ลูกๆเนี่ยค่ะ อันนี้ลูกสาวอันนี้หลาน อ๋ออยู่นี่หมดเลย ครับผม ปกติเล่นกันที่ไหนอ่ะ เล่นข้างล่าง เล่นข้างล่าง แล้วก็ขบวนมีท่องเที่ยวมี อ๋อเราชอบไหมอะอยู่ตรงเนี้ยหมายถึงว่าเราอยู่ตรงนี้เราโอเคไหม ก็ อยากไปอยู่ที่อื่นไหมตรงอื่นในเกาะเต่า ไม่เอา ไม่เอา อันนี้แหละค่ะก็คือเรื่องราวของกองขยะบนเกาะสวรรค์ของนักดำน้ำค่ะการได้มาเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะเราก็ได้เห็นแหละว่าขยะมันคือปัญหาสำคัญของที่นี่จริงๆนะตอนนี้แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นความพยายามในการแก้ไขปัญหาของทุกคนเลยอะตั้งแต่เด็กๆน้องๆที่เขาก็พยายามจะช่วยกันผู้ประกอบการแล้วก็ฝั่งหน่วยงานราชการเองค่ะทุกคนเขาก็กำลังร่วมมือกันอยู่นะมินก็บอกได้แค่ว่ามินเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ค่ะก็หวังว่าครั้งหน้าที่เรากลับมาปัญหาขยะของที่นี่จะหายไปค่ะและที่นี่อาจจะได้เป็นหนึ่งในเกาะต้นแบบของ Zero Waste ก็ว่าได้นะรอเลย